สวัสดีค่ะคลิปนี้กุ้งก็เปิดคลิปด้วยดวงอาทิตย์สวยๆดวงโตๆเลยค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่2ต่อจากคลิปภูกระดึงคลิปก่อนนะคะตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่2ที่เราอยู่ที่ภูกระดึงนะคะนี่เราก็จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะบรรยากาศผู้คนก็จะเยอะวันนี้เราตื่นแต่เช้ามืดเลยค่ะก็ตั้งนาฬิกาไว้ประมาณตี 5อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเราก็เดินมายังผานกแอ่นใช้เวลาเดินประมาณ 10-20 นาทีหรือบางคนอาจจะเดินไม่รีบก็เดินประมาณ30 นาทีระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรก็จะถึงผานกแอ่นค่ะวันนี้เรามานั่งรอดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์จะขึ้นตอน6:07 นาทีซึ่งเราก็เดินมาทันพอดีเลยค่ะเราเดินมาถึงนี้ประมาณ6 โมงรอแค่7 นาทีก็เห็นพระอาทิตย์ดวงกลมๆด้านหน้าแล้วค่ะเนื่องจากช่วงที่กุ้งมาเที่ยวเนี่ยเป็นช่วงวันหยุดยาว3 วันนะคะคนก็เลยจะเยอะไปหน่อยผานกแอ่นตอนนี้จะแน่นไปด้วยผู้คนที่มารอดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะทุกคนใจจดใจจ่อกับพระอาทิตย์โดยที่ไม่ได้สนใจรอบข้างว่าคนจะเยอะขนาดไหนซึ่งมันก็เป็นสิ่งดึงดูดให้เรามาที่นี่ค่ะเอาแบบเดิมก็ได้เอาแบบเดิมเอาถ่ายให้เราบังแดดให้เราจะใช้เวลาในการถ่ายรูปจุดนี้ประมาณ1 ชั่วโมงค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปยังที่พักวังกวางเพื่อที่จะเตรียมตัวไปยังน้ำตกนะคะระหว่างทางเดินกลับจากผานกแอ่นที่ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเราก็จะเดินผ่านตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้ก็คือลานพระแก้วเราจะแวะสักการะบูชาพระตรงนี้ก่อนค่ะแล้วกำลังจะเตรียมตัวไปน้ำตกค่ะปิดไอ้นั่นเต้นทุกอันหรือยังเดี๋ยวปิดหน้าต่าง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง แนวดูคนหล่อของเรานะคะ เตรียมไปแบกอ้อยพาคนสวนที่บ้านไปด้วย พาคนหล่อ เอารองเท้าคู่ใหม่คู่แมวแมว อันนี้ลงทากาวลาโอ้ยเลยเดี๋ยวบรรยากาศเต็นท์ตอนเช้าวันที่2ทางเดินไปน้ำตกนั้นก็จะมีป้ายบอกทางอยู่ทุกระยะเลยค่ะจ้างจ้างเร็วจ้างตัวเตอว่าเผื่อจะต่างกลุ่มก็ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปน้ำตกเพนพบใหม่ระยะห่างจากป้ายเมื่อกี้ก็1 กิโลกว่าค่ะคนแรกนำกระบวนไปแล้วครับเดินเร็วเดินพี่ก้อยเดินจากลาดเลยก้อยเดินอะไรอยากละเราอยากไปนั่งตรงนี้ไหมตรงเสื้อผู้หญิงเดินเสื้อบัวขอโทษนะคะระวังตกนะครับถ่ายวิดีโอแป๊บเดียวต้นนี้ใช่ไหมที่แดงแล้วที่เขาสวยที่เขาลงในกลุ่มกันอ่ะใช่ยังไม่เปลี่ยนสีเลยต้นเล็กบุก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกอะไรนะ เป็นพบใหม่ น้ำตกเพนพบใหม่ น้ำตกเพนพบใหม่นะคะ โคตรยังเลยหลบทางให้นั่งหน่อยวะทำไมรถดังเรื่อยเลย มันตีนไปนะแต่อาการไม่ไปนะ จะมองตั้งงานเก่านะ นู้นตัวเล็กกำลัง ตอนแรกเต็มเลยโตกับรถรุ่นแล้วนี่ติดรถรุ่น ถึงต้อง อ๋อตัวเป็นเต้นแล้วนะ ว้า ตายเลยแหละ ทำไมมันชิวแท้ เดินเมเปิ้ลไหมกี้ลงท้ายนะ หลังจากที่เราเดินเส้นน้ำตกมา ประมาณตอนนี้ก็เวลาตอนเที่ยงพอดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักรับประทานอาหารเที่ยงกันตรงนี้ แล้วเดินทางต่อไปยังน้ำตกถ้ำใหญ่ค่ะ กำลังเดินไปไหนคะ ไปหานาน้อยค่ะ หาข้าวกินค่ะเดี๋ยวไปไหนนะผาลมสัก ใช่ 8,000นมหน้านี่คือ มีคนเนี่ย อีก8 โลค่ะ ยันลบเลยสีบูมันลบเลย8 โล มันไม่เหมือนกับอยู่ประเทศไทยเนาะร้อนไหมคะ ใครสวย วิว อ๋อ วิว โทษรถอ่ะ มานี่ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงเส้นหน้าผาแล้วค่ะ ด้านหน้าที่เราเห็นจะเป็นวิวที่หน้าผา ซึ่งเราก็จะแวะถ่ายรูปกันมาตลอดทางเลยค่ะ เราก็จะหามุมสวยๆถ่ายรูป ใครได้มุมสวยๆตรงไหนเราก็จะแวะถ่ายรูปณจุดนั้นเลยค่ะ ถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปกินเบราวนี่กันที่ผาลมสักเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟ บนภูกระดึงชมพู่เมืองเหนี่ยวนะคะพี่นกคนใจดีครับ ช้าลูกค้าก็รอกิน ชาเย็นเติมได้ใช่ไหมคะ ได้ครับถ้ามีตังค์ครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่อั้น คิดว่าบุฟเฟ่ต์คนที่มาที่นี่บราวนี่ก็จะต้องสั่งล่วงหน้าอย่างน้อย1 วันค่ะ สั่งในเพจของ ใช่ครับ ร้านนะคะ ไม่รับโทรศัพท์นะครับ ไม่รับโทรศัพท์ ไม่มีเวลาครับ อันนี้จะเป็นน้ ดีมากครับ ำที่เติมนะคะ จ้างมา50คำก็300 อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาบราวนี่ที่เราจองล่วงหน้าไว้1 วันนะคะ เราต้องจองล่วงหน้าแล้วก็มีเต็มด้วยนะคะ รับเต็มออเดอร์จำนวนจำกัด เอา สวยสวยที่เดี๋ยวไปเปิดดู มันจะเป็นสันอย่างเงี้ยเดินมาเรื่อย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ผาหลงสักนี้จะเป็นจุดของที่นี่เลยนะคะ ก็ตอนนี้แถวจะยาวมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่ได้ต่อแถวค่ะ เราก็น่าจะต้องหามุมที่ไม่ต้องต่อแถวแล้วก็เดินกลับดีที่สุด เ
เรามาภูกระดึง2 วัน รู้สึกว่าเราจะไม่มีโชคด้านดวงอาทิตย์ตกเลยค่ะ เพราะว่าวันแรกที่เราไปผาหมากดูกเราก็ไม่เจอพระอาทิตย์ตก มีก้อนเมฆมาบดบังเหมือนกัน แล้ววันนี้เราอุตส่าห์เดินมาตั้ง10 กว่ากิโลเพื่อมาดูพระอาทิตย์ตกตรงผาลมสัก เราก็ยังไม่เจอพระอาทิตย์ตกอีกค่ะ เราก็เจอก้อนเมฆมาบดบังเหมือนกัน ซึ่งไว้ครั้งหน้าโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวภูกระดึงอีก จะต้องมาดูพระอาทิตย์ตกตรงผาลมสักให้ได้ค่ะสำหรับคลิปภูกระดึงนะคะ3 วัน 2 คืนกุ้งก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่ EP 2 ค่ะ แล้วไว้ติดตามดูว่าคลิปหน้ากุ้งจะไปเที่ยวที่ไหนจังหวัดไหนอย่าลืมรอดูกันนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กุ้งในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย